ไปเที่ยวทะเลเอากระเป๋าใบไหนไปดีนะจะเลือกสีกระเป๋าไปทะเลคุณเลือกสีที่สบายตามีความสดใสให้เข้ากับบรรยากาศที่ร่มรื่นและสนุกสนานของทะเลด้วยลอง2ใบนี้ Chanel 22 และ Gucci Deo ในซักกระเป๋าสีเบจให้ความรู้สึกถึงธรรมชาติเข้ากับบรรยากาศทะเลที่มีความอบอุ่นต้อง2ใบนี้ LV Bagatelle และ Givenchy G Tote กระเป๋าสีฟ้าให้ความรู้สึกถึงน้ำทะเลและท้องฟ้าสดชื่นสดใสเข้ากับทะเลสุดๆ2ใบนี้ Chanel Classic Long Fat และ Prada Re-Edition กระเป๋าสีเหลืองให้ความรู้สึกสดใสและกระตุ้นอารมณ์ได้ดี Prada Canapa และ Givenchy Antiquana Toy ถูกใจใบไหนอย่าลืมทักมาที่แบรนด์ Name Voyage นะ